ไรบัวแดงอุดรธานีพี่ครับเอาเด็กหน่อยมันปล่อยถิ่มทะเลบัวแดงปลาใหญ่บ่นั่นนะแม่ตัวนั่นน่ะหนูเห็นแต่มึงบุ๋ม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 มึงตัวมันว่ามีนั่นน่ะจะตกนี่แขสิกัดไหนลูกแรงมันน่ะโอ้ยแขโดดสวบเลยดิน่ะเบิ่งยังแล้วไปเบิ่งกระไดเบิ่งดอกไม้ไป ตัวเตี้ยๆนึงไปมีเรือน้ำอยากขี่เรือ เรือหาปลาครับเขาได้เรือเล่นเหรอไม่ใช่เรือท่องเที่ยวครับอันนี้เรือท่องเที่ยวนี่เรือท่องเที่ยวเรือไปเที่ยวทะเลบัวแดงเที่ยวบัวแดงนี่ไม่อยากขี่เรือขี่เหลงได้เรือเขาเจ้าแต่เขาเอายังขี่ได้เอ้าเขาเจ้าสิจับแล้วเนาะเขาเจ้านั่นไว้ผูกไว้เห็นมั้ยขี่ของเขาเจ้าไหนด้านเหล็กหนึ่งกับเหล็กหนึ่งบวกกันเท่าไรน่ะนี่น่ะ1 กับ 1เนี่ยหนูเห็นปลาตัวเล็กๆอยู่ในน้ำหนูเห็นน่ะไปเบิ่งพระเอกหน่อยแต่งตัวพระเอกหน่อยแต่งตัวอยู่เพิ่นว่าพระเอกหน่อยแต่งตัวสภาพเปลือกโรงเรียนตอนไปเสือขาวขาวกลับมาแล้วเสือดำคักลูกผู้ใดเป็นจังสิลูกผู้ใดเป็นแบบนี้เนี่ยเดินเรียนมาเปื่อนคักเบิ่งรองเท้าเลยถุงเท้ากับบ่มีบาดนี่โอ้ยตอนไปนี่เรียบร้อยถุงเท้าเสื้อกางเกงเลิกมาเป็นลิงกังช่วงนี้ยังบ่มีบัวดอกจ้า
ใกล้ๆบ้านสาวอุดรไหมจ๊ะขี่มอเตอร์ไซค์มาแป๊บเดียวลูกไส้หัวตะเลิกโรงเรียนฝนตกแห้งฝนตกจนน้ำท่วมถนน แม่มึงเนี่ยเดี๋ยวว่าโอ้ยมันฝนยุ่งมันไหนดี โย่ แม่มา จ้ะ แม่มันเกือบพังแล้ว มองนี้คือทะเลบัวแดง เหนียว กลุ่มภาวาปี อยากขึ้นไปแล้วนะ แล้วถึงหนาท่องเที่ยวสาวอุดรสิพามาเบิ่งไหมสิพามาเบิ่งอีกรอบ